ช่วงต่อจากมีผู้นำคนหนึ่งที่เขารับใช้มาแล้ว40 ปี That man had I guess to say won a lot of people in that church และอาจารย์คนนั้นก็นำคนมากมายมาถึงพระเจ้า He was the only pastor that they'd ever had และก็เป็นศิษยาจารย์คนแรกและคนเดียวตั้งแต่คริสตจักรเริ่มต้นมา And then Pastor Murphy had to come in และอาจารย์เมอร์ฟี่ก็มารับช่วงต่อ and go through becoming the leader of that และก็เป็นผู้นำของคริสตจักรนั้น I think that's probably enough introduction to tell you his สิ่งที่อยากจะบอกพี่น้องว่านี่คือสิ่งที่อาจารย์ So he'll share some principles, some thoughts และอาจารย์เมอร์ฟี่จะมาแบ่งปันถึงหลักการสิ่งที่เราต้องดำเนินครับสวัสดีครับ Joshua chapter 1 please ยโชวาบทที่1นะครับยโชวาบทที่1 Many things I will say today หลายอย่างที่ผมจะพูดในเช้าวันนี้ may not apply to you now คุณอาจจะไม่ได้ใช้ตอนนี้ but maybe in the future แต่อาจจะในอนาคต You never know what God has in store และเราไม่ทราบว่าพระเจ้าทรงมีแผนการอะไรให้แก่เรา Joshua chapter 1 ยโชวาบทที่1นะครับ Pastor if you could read verses 1 through 2 1 กับ 2ครับ and verse 7 and 8แล้วก็ข้อ7ข้อ8ครับ อยู่มาเมื่อโมเสสผู้รับใช้พระเจ้าผู้รับใช้ของพระเยโฮวาสิ้นชีวิตแล้วพระเยโฮวาตรัสกับโยชูวาบุตรชายนูนผู้รับใช้ของโมเสสว่าโมเสสผู้รับใช้ของเราสิ้นชีวิตแล้วฉะนั้นบัดนี้จงลุกขึ้นยกข้ามแม่น้ำจอร์แดนนี้ทั้งเจ้าและชนชาตินี้ทั้งหมดไปยังแผ่นดินซึ่งเรายกให้แก่เขาทั้งหลายคือแก่คนอิสราเอลข้อ7ข้อ8ครับเพียงแต่จงเข้มแข็งและกล้าหาญยิ่งเถิดระวังที่จะกระทำตามพระราชบัญญัติทั้งหมดซึ่งโมเสสผู้รับใช้ของเราได้บัญชาเจ้าไว้นั้นอย่าหลีกเลี่ยงจากพระราชบัญญัตินั้นไปทางขวามือหรือทางซ้ายเพื่อว่าเจ้าจะไปในถิ่นฐานใดเจ้าจะได้รับความสำเร็จอย่างดีอย่าให้หนังสือพระราชบัญญัตินี้ห่างเหินไปจากปากของเจ้าแต่เจ้าจงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อเจ้าจะได้ระวังที่จะกระทำตามข้อความที่เขียนไว้นั้นทุกประการแล้วเจ้าจะมีความจำเริญและเจ้าจะสำเร็จผลเป็นอย่างดี I think one of the best examples in the Bible ตัวอย่างหนึ่งที่ดีที่สุดในพระคัมภีร์ of taking over for another man คือการที่มารับช่วงต่อจากผู้นำคนก่อน in ministry ในการรับใช้ would be Joshua taking over for Moses ก็คือโยชูวารับช่วงต่อจากโมเสส You never know in the future คือเราไม่ทราบว่าในอนาคต if this may be you อาจจะเป็นคุณก็ได้ You don't know คุณ It's best to prepare ให้เราเตรียมตัว maybe learn a few things today และเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างในเช้าวันนี้ that will be a help to you ที่จะช่วยเหลือเรา Verse 7 ข้อ7ครับ I think is the key verse เป็นข้อที่สำคัญกุญแจสำคัญ He says keep which all the things Moses my servant has commanded me ก็คือจงรักษาบัญญัติทุกอย่างที่โมเสสผู้รับใช้ของเราได้ Why is verse 7 so important ทำไมข้อ7ถึงสำคัญ God wanted Joshua พระเจ้าต้องการให้โยชูวา to keep doing the same things Moses taught him ที่จะรักษาในสิ่งที่โมเสสได้บัญชาหรือได้สอนเขามา He said to Joshua บอกกับโยชูวาว่า keep the things whatever Moses taught you you do และเจ้าจงรักษาบัญญัติที่โมเสสได้ผู้รับใช้ของเราได้บัญชาแก่เจ้า Timothy following Paul is another good example และทิโมธีก็รับช่วงต่อจากอาจารย์เปาโลนั่นก็เป็นอีกตัวอย่างที่ดี In both of those examples ทั้งสองตัวอย่างนี้ you have strong leaders เรามีผู้นำที่เข้มแข็ง leaving the scene และเขาก็ได้ออกไปจากการรับใช้ตรงนั้น The second thing to consider สิ่งต่อไปที่เราควรที่จะคิด is the obvious time ก็คือช่วงเวลา that the leader ที่ผู้นำเหล่านั้น spent investing in the new leader
ที่เขาใช้เวลาในการที่จะฝึกฝนที่จะสอนให้แก่ผู้นำคนใหม่ที่ขึ้นมา Which leads me to this thought. และนำผมไปถึงความคิดนี้ว่า I believe, if at all possible, ผมเชื่อว่าถ้าเป็นไปได้ to hand off the church ในการที่จะส่งต่อคริสตจักร to somebody who's already in the church. ให้ส่งต่อแก่คนที่อยู่ในคริสตจักรของเราดีกว่า If possible. ถ้าเป็นไปได้ Let me give you just a few thoughts today. ผมจะให้พี่น้องไม่กี่ข้อนะครับในเช้าวันนี้ Things that I have learned สิ่งที่ผมเรียนรู้ in taking over for another. ในการที่จะรับช่วงต่อจากคนอื่น He pastored the church for 40 years. อาจารย์คนนี้เขารับใช้มา40 ปี Our church has never had another pastor คริสตจักรของเราไม่เคยมีศิษยาบาลคนอื่นเลยนอกจากเขา besides my pastor นอกจาก and ศิษ me. ยาบาลคนนี้แล้วก็ผม You can write these down if you would like. ถ้าพี่น้องอยากจะจดนะครับจดสิ่งเหล่านี้ไว้ I would say the first thing สิ่งแรกนะครับ is don't go in and start changing everything. อย่างแรกเลยอย่าเข้าไปรับช่วงต่อแล้วเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเลย Move very slow. ให้เราค่อยๆเป็นค่อยๆไป I've seen guys come into a church. ผมเห็นคนที่เข้าไปรับช่วงต่อจากคริสตจักร They say, "Okay, I'm here," แล้วเขาบอกว่าโอ้ผมมาที่นี่แล้ว and they start changing everything. และเขาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในคริสตจักรเลย That is the last thing you want to do. นั่นคือสิ่งสุดท้ายที่คุณอยากจะทำ Secondly, สิ่งที่สองครับ make sure when you do change something, ต้องแน่ใจว่าถ้าคุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรในคริสตจักร it's not just a good idea in your mind, but it's truly God's leading. ไม่ใช่แค่ความคิดของคุณเองหรือไอเดียที่ดีของคุณเอง แต่คุณต้องแน่ใจว่าพระเจ้าทรงนำคุณจริง And when you do it, move slowly. ๆ ถ้าคุณทำไปช้าๆทีละเล็กละน้อยไป Also, don't ever speak bad or negative about the man of God that was there before you. และอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าพูดไม่ดีกับผู้รับใช้ของพระเจ้าที่มาก่อนเราให้แก่พี่น้องหรือคิดจักฟัง Honor the man of God. เราควรให้เกียรติยกย่องเขาในสิ่งที่เขากระท Don't change doctrine ำอย่าเปลี่ยนหลักการคำสอนของพระเจ้า that has been labored over for years. เพราะเขาทำงานอย่างหนักมาตลอดเพื่อหลักความจริงเหล่านั้น The biblical example for that, และสิ่งที่เป็นมาจากพระคัมภีร์ก็คือ God said to Joshua, พระเจ้าบอกกับโยชูวาว่า keep รักษา whatsoever อะไรก็ตาม Moses my servant has commanded thee. ที่โมเสสผู้รับใช้ของเราบัญชา Don't แก่เจ้า change it. อย่าเปลี่ยนแปลง Keep it. รักษาไว้ If you know down deep in your heart ถ้าคุณรู้ว่าในใจลึกๆของคุณ that you want to change, ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยน not small things, ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับ the direction of the church ก็คือทิศทางของคริสตจักร and key doctrines, แล้วก็หลักคำสอน important doctrines, หลักจริง if you know in your heart ๆ ถ้าคุณรู้ในใจ that you're going to do that, ถ้าคุณจะคิดว่าอยากจะเปลี่ยน don't take the church. อย่ารับคริสตจักรนั้นช่วงต่อจากคนอื่น And if it happens while you're there, ถ้าเกิดขึ้น you hand it to somebody else, ถ้าเกิดขึ้นในช่วงนั้นที่คุณอยู่ก็ go ส่งต่อ start your own church. แล้วก็ส่งต่อให้คนอื่นแล้วคุณออกจากคริสตจักรนั้นไปแล้วไปสร้างคริสตจักรของคุณเอง Not fair to the people, มันไม่แฟร์กับพี่น้องที่อยู่ในคริสตจักร not fair to the man of และ God. ไม่แฟร์ต่อคนของพระเจ้าที่เขาทำงานมาก่อนเรา No two people are the same. สองคนไม่มีใครเหมือนกันหรอกครับ We will always have differences, เรามีความแตกต่างกัน but I'm talking about key, important, we would say central เรา doctrines. พูดถึงหลักคำสอนหลักและกุญแจสำคัญในการรักษาคำสอนของเรา Another thing I've learned, อีกสิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้ when you take over for another pastor, เวลาที่เรารับช่วงต่อจากศิษยาภิบาลคนก่อน
Don't expect to be everybody's pastor right away. อย่าหวังว่าจะเป็นศิษยาบาลของพี่น้องสมาชิกทุกคนอย่างรวดเร็วทันใจคือเขายังจะไม่ยอมรับเราอย่างรวดเร็ว You're their preacher. คุณเป็นนักเทศของเขา That's okay. มันไม่เป็นไรครับ They have sat under another man คือเขาได้นั่งอยู่ใต้คำเทศนาของอาจารย์คนอื่นแล้ว for many years. มาหลายปีแล้ว Don't expect to be everybody's pastor อย่า right หวัง away. ว่าคุณจะเข้าไปแล้วเป็นศิษยาบาลของเขาเลยได้อย่างรวดเร็ว You may find คุณอาจจะพบว่า you may never be their pastor. คุณอาจจะไม่ได้เป็นศิษยาบาลของเขาเลยก็ได้ Love them, แต่คุณยังต้องรักเขา encourage them, และหนุนใจเขา Also, I would say something I've learned. และอีกอย่างที่ผมได้เรียนรู้ Watch for people ระวังคนที่ that try to gain influence right away. ระวังคนที่พยายามเข้ามาเพื่อจะมีส่วนร่วม They Me try too. to Favor. get in with the new pastor. Yeah. ก็คือเข้ามามีอิทธิพลและอยากจะให้อาจารย์ชอบเขาหรืออะไรเงี้ย We had a family in the church. มีคริสตจักรนี้มีพี่น้องมีคริสตจักร When I first took the church 11 years ago, ตอนที่ผมเข้ามารับเป็นศิษยาบาลในคริสตจักร tried to get really close to me. เขาพยายามเข้ามาและใกล้ชิดกับผม Bought me shoes, bought me ซื้อรองเท้าใหม่ shoes, ให้ผม bought me socks, แล้วซื้อถุงเท้าใหม่ให้ผม asked lots of questions. ถามคำถามมากมายกับผม Watch for people ระวั that ง try คน to เห do ล่านี้ that. ที่จะเข้ามาแบบนี้ Be discerning. ให้เราเป็นคนที่สร้างสังเกต Another thing I learned อีกอย่างที่ผมเรียนรู้ is the importance of balance. ในการที่จะมีความสมดุลในการรับใช้ Stay balanced in your approach to ministry. ให้เรามีความบาลานซ์หรือความสมดุลในการรับใช้ในคริสตจักร The Bible speaks a lot about balance. พระคัมภีร์พูดถึงการสมดุลความสมดุลในคริสตจักร It will help you tremendously. ความสมดุลนั้นจะช่วยคุณในการที่จะนำคริสตจักรหรือทำหลายๆสิ่งหลายอย่าง Be careful who you bring in to preach. สิ่งต่อไปก็คือระวังคนที่คุณนำเขามาเทศนาที่คริสตจักร Be careful who you elevate in the congregation. และระวังคนที่คุณยกเขาขึ้นท่ามกลางพี่น้องในคริสตจักร Be careful who you put before people. และคุณระวังคนเหล่านั้นที่จะมาอยู่ต่อหน้าพี่น้องในคริสตจักร The Bible says, lay hands on no man suddenly. อย่ารีบวางมือกับใครก็ตามที่เราอย่ารวดเร็วเกินไป When you put somebody before your people, เวลาที่เรายกใครขึ้นต่อหน้าคนพี่น้องของเราหรือคริสตจักรของเรา it elevates them, ก็คือคุณยกเขาขึ้น and you just want to be very careful. คุณต้องระวังมากๆเลยในการทำสิ่งนี้ It can come back to hurt you. เพราะการที่คุณยกขึ้นแล้วมันอาจจะเป็นผลเสียกลับมาหาคุณก็ได้ The next thing I'm going to say สิ่งต่อไปที่ผมอยากจะบอก may not apply as much in Thailand, อาจจะใช้ไม่ได้เท่าไหร่กับประเทศไทย but it does in America. แต่ใช้ได้ที่อเมริกา Be very careful with the finances, ระวังในเรื่องการเงิน the money. เงินนะครับ We would say make sure you have safeguards in place, ก็คือคุณต้องมีchecks and balances, safeguards. ก็คือมีความปลอดภัยในบัญชีหรือว่าการเช็คบัญชีต่างๆเราจดรายละเอียดทุกอย่างให้สามารถที่จะตรวจสอบได้ There will be people in the เพราะ congregation จะมีคนในคริสตจักร waiting for you to fall, ที่จะพยายามจับผิดคุณในการเงินเหล่านี้ waiting for you to make a mistake. เพื่อจะทำให้คุณผิดพลาดวันหนึ่งแล้วเขาจะซ้ำเติมคุณในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรื่องเงิน And money is many times the first place they will go. และเงินนั้นเป็นสิ่งแรกที่เขาจะถามคุณและพยายามจับผิดคุณ The second place they will go สิ่งที่สองที่เขาจะ
เข้ามาแล้วก็ถามแล้วก็พยายามที่จับผิดคุณก็คือ is the matter of policies in the church, policy rules. นโยบายในคริสตจักร In the Bible, ในพระคัมภีร์ Judas was very critical of the policy, how the money was being spent. ก็คือยูดาสนั้นไม่ค่อยเห็นอะไรนโยบายของส่วนรวมนะครับซึ่งยูดาสค่อนข้างขัดแย้งกับนโยบายของส่วนรวม Every church could have a Judas. ในคริสตจักรทุกคนสามารถมียูดาสในนั้น You have to be careful. เราต้องระวังครับ The devil's out to get you. You're the shepherd. คือซาตานมันต้องการที่จะทำลายคุณเพราะคุณคือผู้เลี้ยง The Bible says, smite the shepherd and the sheep will be scattered. ก็คือพระคัมภีร์บอกว่าถ้าเขาทำลายผู้เลี้ยงได้ลูกแกะนั้นก็กระจัดกระจายไป You have a target. เราเป็นเป้าหมาย And this is the bullseye. Oh, bullseye. This is the if จุดศูนย์กลาง when we say in America, so a target. ก็คือเป้าหมาย If the devil can get in your church, ถ้าซาตานมันสามารถเข้ามาในคริสตจักรคุณได้ and can get you, this is the pastor. นี่คือคุณก็คือศิษยาภิบาล These are the people. นี่คือคนเราพี่น้องในคริสตจักร If the devil can get you, ถ้าซาตานมันสามารถทำลายคุณได้ the people will scatter. และสมาชิกก็จะกระจัดกระจายไป That's what the Bible says. นั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์บอกเรา Be very careful ให้เราระวัง with money. เกี่ยวกับเรื่องเงินอะไร Yeah, right. Yeah, right. I'm glad I'm a good artist. If it's there forever, I'm glad I'm a good artist. Yeah, right. Now, I will also say this, something I've learned. Try not to teach or preach on things you are not ready for. สิ่งต่อไปก็คืออย่าพยายามสอนหรือเทศนาอะไรที่คุณยังไม่พร้อมที่จะเทศออกไป We would say in America, เราจะพูดในอเมริกา don't preach over your head, like อย่า too เทศ high. นาอะไรที่เกินความคิดหรือเกินความเข้าใจของคุณเองเกินตัวคุณเอง Stick with what you know. คือเทศในสิ่งที่คุณรู้ God will show you as you พระเจ้า grow. จะค่อยๆสำแดงให้กับเราเรื่อยๆขึ้นไป I heard a story about a young man. ผมได้รู้จักผู้ชายคนหนึ่ง It was his very first Sunday, เป็นสัปดาห์เป็นอาทิตย์แรกของเขา and the title of his message คำเทศนาของเขาก็คือ was God, พระเจ้า the universe, แล้วก็โลก and other things. What? And other things. และอย่างอื่นด้วย Don't do that. อย่าทำอย่างนั้นนะครับ I wouldn't recommend ผมจะแนะนำครับว่า starting with the book of Revelation. Don't start with me wrong. อย่าเริ่มต้นจากวิวรณ์ I only have a few more thoughts. ผมมีอีกไม่กี่ข้อนะครับ I want to make sure I don't have more points than Pastor Manser. พยายามที่จะไม่มีข้อเยอะก็มากกว่าอาจารย์แมนโซ่นะ Honor people's time. และให้เกียรติเวลาของพี่น้องในคริสตจักร It's one thing if a particular message goes long. It's one thing if a message goes long. ถ้าคำเทศนานั้นยาวนานเกินไป And this is only my recommendation. นี่คือสิ่งที่ผมแนะนำนะครับ Is respect people's time. ให้เกียรติเวลาของเขา We think sometimes the more information that we give, บางครั้งเราคิดว่าคำเทศนาข้อมูลเยอะๆที่เราจะให้แก่เขาเนี่ย the more that they're going to get. แล้วเขาก็จะได้มากเท่ากับที่เราให้ไป One thing I've learned, สิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้ก็คือ if people can leave with one thought, ถ้าเขาสามารถออกไปจากคริสตจักรและเสร็จประชุมและออกไปจากคริสตจักรด้วยข้อคิดหนึ่ง that they can meditate on. ที่เขาสามารถคิดและไข้ควร You take a nail และคุณเหมือนเอาตะปู and you hit it, แล้วคุณตอก
and you hit it แล้วคุณก็ตอกซ้ำอีกครั้ง and you hit it แล้วคุณก็ตอกซ้ำอีกครั้ง and you hit it แล้วคุณก็ตอกซ้ำอีกครั้ line ง upon line และตอกให้ตรง precept upon precept แล้วก็ทำให้มันตรง here a little tell a lick tell a lick tell a ทีละเล็กทีละน้อย here a little แล้วก็ค่อยๆตีล There ง a ไป little ค่อยๆตอกลงไป hammer the nail ค่อยๆตอกลงไป one thought แค่ข้อคิดเดียว honor people's time ให้เกียรติเวลาแก่พี่น้อง we live in a different day เราใช้ตอนเนี้ยมันเป็นยุคสมัยอีกเวลาหนึ่ง especially in America ยิ่งในอเมริกา people are busy ทุกคนยุ่งครับ and I think it's important ซึ่งมันสำคัญ I would also say you can never, taking over a new church, you can never over communicate the direction of the church. You can never over communicate. You want to say that the positive, it's good to talk, share many times about. Yeah. The people are clear about which way you go with the church. ก็คือสิ่งที่สำคัญก็คือพี่น้องในคริสตจักรต้องชัดเจนในทิศทางที่เรากำลังจะไปกัน You say to the church on a regular basis. เราก็พูดกับคริสตจักรบ่อย Here is where we are. ๆโอเคเราอยู่ตรงนี้ This is where we're going. และนี่คือเป้าหมายที่เรากำลังจะไป We're not just having church just to have church. ไม่ใช่ว่าเราจะมาประชุมกันแค่ประชุมกันเฉย You're a leader. ๆคุณเป็นผู้นำครับ You're going somewhere. คุณกำลังจะนำเขาไปที่ใดที่หนึ่ง And you want to get the people to follow you. คุณต้องการให้คนที่ตามคุณนั้นกำลังตามคุณและคุณนำเขาไป Part of that is communication. สิ่งหนึ่งก็คือต้องคุยกัน ต้องพูดคุยกัน ต้องสื่อสารกัน Revisit your mission statement. Talk frequently, talk a lot และคุยบ่อย about why you exist as a church. Why are we here? Why we exist as a ๆ ว่า church? ทำไมคริสตจักรถึงอยู่ตรงนี้ทำไมเรามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง และเป้าหมายคืออะไร Where are we going? เราจะไปที่ไหน That's your job นั่นคือหน้าที่ของเรา as the leader. ฐานะผู้น Another thing I've learned, ำอีกอย่างหนึ่งที่ผมเรียนรู้ when people leave your church, เวลาที่คนออกจากคริสตจักรคุณไป which they will, ซึ่งเขาจะออกไปแน่นอนครับ never speak negatively about them. อย่าไปพูดไม่ดีกับเขา อย่าไปพูดไม่ดีกับคนอื่นให้ You กับ will เรื่องเขา you will never really know the true reason that they leave. คุณไม่รู้เหตุผลแท้จริงหรอกว่าทำไมเขาออกจากคริสตจักรเราไป And it's probably best you don't. ดีที่สุดก็คือคุณไม่รู้แหละครับดีแล้ว 3 more thoughts and we're done. อีก3อย่างแล้วเราจบนะครับ Be available to the people. เรียบร้อยแล้วคือให้เราที่จะทำตัวให้ว่างและพร้อมเสมอที่จะใช้เวลากับพี่น้อง A shepherd ผู้นำหรือผู้เลี้ยง should smell like sheep เราควรจะมีกลิ่นเหมือนอย่างแกะ Because he's with the sheep. เพราะเขา because อยู่ he's กับ with แกะ the sheep. I struggle in that area sometimes. บางครั้งผมก็มีปัญหาในเรื่องนี้ Sometimes I want to hide out after I'm done preaching. พอเทศนาเสร็จผมก็อยากจะไปซ่อนตัว I have to, I have to work at it. ผมก็ต้องเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนตัวผมเอง It's not my strength. ซึ่งมันไม่ใช่เรี่ยวแรงที่หรือจุดเด่นของผม But your people want to be around you. แต่ลูกแกะของคุณหรือสมาชิกของคุณต้องการอยู่ใกล้ๆคุณ Always remember, ให้เราจำไว้เสมอครับ there can be help in criticism. If you're criticized by somebody, ถ้าคุณถูกต่อว่าหรือถูกต่อต้านจากใครสักคนหนึ่ง ask yourself the question, ถามคำถามตัวเองว่า is there any truth in what is being said? ในสิ่งที่เขาพูดมามันมีอะไรจริงไหม When somebody criticizes ถ้า you, มีใครมาต่อว่าคุณหรือโทษคุณ we get on the defense. What? Me? We defend และหลายครั้ง ourselves. เราไม่ชอบในสิ่งที่เขาพูด And we want to defend เราอยากจะ ourselves. ต่อสู้และปกป้องตัวเอง When somebody criticizes you, เวลาที่เขาต่อว่าเรา
Ask God, ถามพระเจ้าครับ is there any truth in what is being said? สิ่งที่เขาพูดมามันมีอะไรที่เป็นจริงไหม The last thing I will say, สิ่งสุดท้ายครับ don't ever try to be your mentor. Don't try to be him. Be yourself. You can't be. Yeah. ก็คือสิ่งต่อไปสุดท้ายอย่าเป็นเหมือนคนอื่น เป็นตัวตนของเราเอง When my pastor retired, ตอนที่ศิริบันผมเขาออกจากคริสตจักรการรับใช้ไป people said to me, มีคนมาบอกผมว่า how are you going to fill those shoes? แล้วเขาถามผมว่าแล้วคุณจะมาเติมเต็มในสิ่งที่เขาทำและตัวตนของเขาได้ยังไง I said, I'm not. และผมก็บอกเขาว่าผมจะไม่มาเติมเต็มส่วนสิ่งที่เขาเป็น I will be me. ผมจะเป็นผม So I would advise you, และผมอยากแนะนำพี่น้องว่า be yourself. ให้เป็นตัวตนของเรา Let God use you ให้พระเจ้าใช้คุณ and your gifts. และของประทานที่พระเจ้าให้คุณ You be the man of God ให้คุณเป็นคนของพระเจ้า where He has placed you. ในที่ที่พระเจ้าให้คุณอยู่ Now I ended early, so I could just maybe take a minute, answer a few questions. We'll pray and we'll be done. คือผมจบเร็วเพราะว่าผมอยากจะถามให้พี่น้องถามคำถาม แล้วเราก็จะอธิษฐานแล้วก็จะจบนะครับ Anybody have any questions about either what we talked about or maybe something different? Yes. Okay, you're talking about church direction. Can you give an example or two of church direction? Mhm. Like you want to go from here to there? อาจารย์ถามว่าเราพูดถึงทิศทางของคริสตจักรที่จะไป ขออาจารย์ยกตัวอย่างได้ไหมว่ามันคืออะไรบ้างยังไง It could be, for example, our church. สำหรับตัวอย่างนะครับสำหรับคริสตจักรของเรา Here's where we are now. ตอนนี้นี่คือจุดเริ่มต้นที่เราอยู่ตอนนี้ We would like to start another church. เป้าหมายต่อไปก็คือเราอยากจะมีคริสตจักรลูกหรือคริสตจักรใหม่ที่เกิดจากพวกเรา My job is to bring everybody along with that. และหน้าที่ผมก็คือในข้อคิดนี้และเป้าหมายนี้เราอยากจะพาทุกคนไปด้วยกัน Explain to them everything it's going to take to make that happen. และอธิบายให้เขาเข้าใจว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างเพื่อจะให้มีคริสตจักรที่เกิดจากคริสตจักรเราอีกครั้งอีกคริสตจักรหนึ่ง Same with the building project. ในเรื่องอาคารสถานที่ที่เราจะสร้างเช่นกัน And there. ฮะ Good question. ซึ่งเป็นคำถาม Somebody else? มีใครอีกไหมครับ Yes. You probably had the opportunity to talk to Pastor Blue, former pastor. Yep. So did you discuss any kind of direction, like you said? Did you take the time and say, hey, what do you think about this? Not one time. No. Okay. Yeah. ก็คืออาจารย์ถามว่าตอนที่อาจารย์คนเก่าอะครับคือเขายังไม่ได้เสียชีวิตหรืออะไรแต่ว่าคือพอระหว่างที่อาจารย์เข้ามาแทนเนี่ยอาจารย์ได้ปรึกษากับอาจารย์คนเก่าไหมว่าเราจะนำไปทิศทางไหนยังไงอาจารย์บอกว่าไม่ได้ถาม My pastor had spent so much time with me. เพราะว่าศิษยาภิบาลผมคนเก่าอะครับเขาใช้เวลาเยอะกับผมมาก I knew what I needed to do. ว่าผมรู้ว่าผมต้องทำยังไงและเขาก็รู้ That I knew. และผมก็รู้ Yeah. เมื่อเขาก็รู้ว่าผมรู้ Yeah. Good question. Maybe one or two more. I have a question about just transition in ministry, taking over for การที่จะ another. รับผ่านต่อคนจากคนอื่น Okay. Thank you. Thank you, Pastor. Yep. โอเคครับ Okay. So God has blessed Pastor Murphy's church since he took over. พระเจ้าทรงอวยพรคริสตจักรของอาจารย์เมอร์ฟี่นะครับตั้งแต่อาจารย์เมอร์ฟี่รับงานช่วงต่อ They grew a lot. เขาเติบโตอย่างมาก They've doubled at least what they were. และจำนวนก็เพิ่มขึ้นเป็นสอง But เท่า that's not everything. นั่น But ไม่ it's ใช่ just ทุกอย่าง something. นะครับ But God has, and they've done a lot of outreach and มี mission. การประกาศในมิชชั่นในหลายๆอย่างที่เขาได้ทำ
So God's hand has been on him. พระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่กับอาจารย์ But I knew Pastor Murphy when he took over. ผมจำได้ตอนที่อาจารย์เมอร์ฟี่รับช่วงต่อใหม่ๆผมรู้จักเขา He was very careful ซึ่งอาจารย์เมอร์ฟี่ระวังตัวมาก to do the things that he ๆที่ shared with ที่ you. ในสิ่งที่เขาพูดมาวันนี้ And เขาระวัง he loved the pastor before, และเขาก็รักศิริบาลคนเก่ามาก and he always loved ซึ่ง him. เขาก็รักคนนี้อยู่เสมอ And he would go visit him. เขาก็ไปเยี่ยมเรื่อย And that man only just died this year. ๆ และอาจารย์คนนั้นก็เพิ่งเสียชีวิตไปอยู่กับพระเจ้า And he did the service. และเขาก็เป็นคนทำพิธีศพ He always remembered him and honored คือ him. ให้เกียรติระลึกถึงอยู่เสมอ And that man had taught him many things. และอาจารย์คนนั้นก็สอนอาจารย์เมอร์ฟี่หลายสิ่งหลายอย่าง And that's the best way for it นั่น to คือ go. ทางที่ดีที่สุดที่จะควรจะเป็น It's a good way. นั่นคือทางที่ดีที่สุด Yeah, we're not in competition with each other. เราไม่ได้มาแข่งกันนะครับ We're running a race, เราวิ่งแข่ง but we're not running against each เรา other. ไม่ได้มาแข่งกัน เราวิ่งต่อไปถึงพระเยซูคริสต์แต่เราไม่ได้วิ่งแข่งกัน We're running together. เราวิ่งด้วยกัน And our plan is to finish for Jesus. แผนการเราคือเราจะสำเร็จในพระเยซูคริสต์ And if someone who's also running the race, และถ้ามีคนอื่นที่เขาวิ่งด้วย they เขาล้ม long, ลง we help them. We เราต้อง to get ช่วย back เขาพ up ยุงเขาขึ้น and encourage them และ to ช่วย get เขา back ที่จะเดินต่อไป because and you can just be yourself. ให้เราเป็นตัวตนของเรา Pastor Murphy is very different to the man เพ who ราะอาจารย์เมอ was. ร์ฟี่แตกต่างจากอาจารย์คนก่อนมาก Their personality is ความ very บุคลิก different. ทุกอย่างต่างกันมาก You don't have to be somebody คุณไม่จำ else, เป็นต้องเป็นใครครับ but just be Christ-like แต่ in เป็น what เห you มือนพระเย do ซูคริสต์เท่านั้น and follow the และ Bible. เดินตามพระคัมภีร์ And God can use you. พระเจ้าสามารถใช้คุณ You don't have to be like คุณไม่ anybody จำเป็น else. ต้องเป็นเหมือนใคร God blesses many people who are different from each คือพระ other. เจ้าทรงอวยพรคนที่แตกต่างกัน Okay. All right. That's it.